ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Soundกันแล้วนะคะวันนี้มินก็อยู่กับคุณนัทรีค่ะสวัสดีค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะเอาใจรถกระบะกันนิดนึงค่ะสำหรับรถที่ใช้งานต้องการพื้นที่ในการใช้สอยแต่ว่าขับรถบ่อยๆขับทั้งวันแบบนี้นะคะก็อยากจะมีเพลงฟังที่เสียงดีๆฟังได้ตลอดทางนะคะวันนี้ต้องมาปรึกษาคุณนัทรีเลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งระบบที่เราเอาใจคอรถกระบะโดยเฉพาะเลยที่ชอบฟังเพลงแต่ว่าต้องการพื้นที่ใช้สอยของรถเดิมนะคะยังสามารถใช้งานได้คงเดิมอยู่นะคะคันนี้เนี่ยเราได้เปลี่ยน Head Unit เป็นของ Pioneer ค่ะแล้วก็ในส่วนของระบบเสียงเนี่ยติดตั้งเป็นระบบ Biamp ใช้ Amplifier 2 ตัวนะคะตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นของ Prism รุ่น SQ4 ใช้ขับลำโพงแยกชิ้นทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังของ Prism ทั้งคู่เลยเสียงกลางเนี่ยเราติดในตำแหน่งเดิมของรถทั้งคู่เลยนะคะแต่ว่าเสียงแหลมทั้งคู่หน้าคู่หลังเนี่ยตัวคู่หน้าเองเนี่ยเราติดตั้งในบริเวณเสาเอส่วนคู่หลังเนี่ยเราก็มีการทำ housing ขึ้นมาใหม่แล้วก็ติดไว้บริเวณด้านบนของแผงประตูเพื่อเวลาเราฟังเพลงค่ะอรรถรสในการฟังเพลงแล้วก็มิติในการฟังเพลงเนี่ยจะดียิ่งขึ้นด้วยนะคะเสียงจะมาจากทั้งสองทางเลยใช่ค่ะแล้วก็แอมตัวที่2เนี่ยเราใช้เป็นของ Prism รุ่น SQ1 สำหรับขับซับที่มีขนาดบางของ Garden ขนาด 12 นิ้วติดตั้งซ่อนไว้ที่หลังเบาะซึ่งจริงๆแล้วรถกระบะทั่วๆไปพื้นที่ในการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดนะคะแต่ว่าระบบนี้เนี่ยเราสามารถ utilize พื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยให้สามารถติดตั้งเราพื้นที่การใช้สอยเดิมๆของรถยังใช้งานได้เหมือนเดิมอยู่นะคะและตัวซับบางเนี่ยเราก็เลือกตำแหน่งติดตั้งไว้บริเวณหลังเบาะที่นั่งทางด้านหลังด้วยเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างเนี่ยการใช้งานยังใช้ได้คงเดิมแล้วก็เสียงดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจเลยนะคะสำหรับรถที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะๆแบบนี้นะคะมีการซ่อนคือเก็บเรียบร้อยเลยแล้วก็มีการตกแต่งด้วยไฟใช่มีกรอบนะคะนี้อย่างคันนี้เป็นไฟสีส้มนั่นเองใช่ตรงบริเวณเสา A เองแล้วก็บริเวณทุกตำแหน่งที่มีการติดตั้งลำโพงอะค่ะเราก็จะมีการตกแต่งด้วยไฟ LED สีส้มล้อมรอบเพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยดูสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมเป็นประจำเลยนะคะว่าต้องการแบบไหนรูปแบบไหนเข้ามาคุยกับทาง Rocket Sound ก่อนนะคะให้คำปรึกษาได้แล้วก็สามารถทำให้ได้ทุกรูปแบบเลยจริงๆค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนันตี้ด้วยนะคะที่นำรถมาโชว์แล้วก็มานำเสนอให้เราได้ชมกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound